ในโลกที่กำลังเผชิญกับความท้าทายมากมายทั้งการดื้อยาปฏิชีวนะวิกฤตขยะและความต้องการนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติคำตอบสำคัญอาจจะซ่อนอยู่ในอาณาจักรที่ทุกคนอาจมองข้ามนั่นคืออาณาจักรของเห็ดราสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมานานกว่าพันล้านปีพัฒนาความสามารถในการสร้างสารเคมีที่ซับซ้อนจนกลายเป็นนักเคมีที่เก่งกาจที่สุดในธรรมชาตินักวิทยาศาสตร์พบว่าเรารู้จักเห็ดราน้อยกว่า 1% จากจำนวนที่คาดว่ามีอยู่ราว 5 ล้านสปีชีส์แต่จากส่วนน้อยที่ค้นพบก็ได้มอบประโยชน์มหาศาลให้กับมนุษยชาติตั้งแต่ยาปฏิชีวนะที่ช่วยชีวิตผู้คนนับพันล้านไปจนถึงการหมักเบียร์ที่อยู่คู่กับอารยธรรมมนุษย์มาหลายพันปีและในวันนี้การค้นพบใหม่ๆกำลังเผยให้เห็นศักยภาพอันน่าทึ่งที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกในอนาคตอันใกล้ติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ได้ความหวังเปลี่ยนโลกด้วยอาณาจักรเห็ดราครับ 1. คลังยาจากธรรมชาติประวัติศาสตร์การใช้เห็ดราเป็นยามีมาอย่างยาวนานย้อนไปถึงยุคน้ำแข็งเมื่อ 5,000 ปีก่อนเมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบร่างของเอิร์ธซีชายที่ถูกฆาตกรรมในยุคหินใหม่แถบเทือกเขาแอลป์ในอิตาลีในกระเป๋าของเขามีเห็ดหลายชนิดซึ่งต่อมาพบว่าเป็นเห็ดที่มีสรรพคุณทางยามีฤทธิ์ต้านการอักเสบต้านไวรัสและแบคทีเรียรวมถึงช่วยเสริมภูมิคุ้มกันปัจจุบันยาสำคัญที่มนุษย์ใช้กว่าครึ่งมาจากเห็ดราทั้งยากดภูมิคุ้มกันและยาลดคอเลสเตอรอลในกลุ่มสเตตินนักวิทยาศาสตร์พบว่าเห็ดราเป็นนักเคมีที่เก่งกาจสามารถสร้างโมเลกุลที่ซับซ้อนจนมนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นได้ในห้องทดลองพวกมันพัฒนาความสามารถนี้มาตลอดระยะเวลาหลายพันล้านปีในการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดกับแบคทีเรียและศัตรูอื่นๆแอนแมดเดนและร็อบดันนักจุลชีววิทยากำลังค้นหาสปีชีส์ใหม่ๆของเห็ดราที่อาจจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์พวกเขาเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไกลเพราะสปีชีส์ใหม่อาจซ่อนอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราทุกสปีชีส์ใหม่ที่ค้นพบอาจนำไปสู่การค้นพบสารประกอบที่จะกลายเป็นยาปฏิชีวนะตัวใหม่หรือยารักษามะเร็งหรือนวัตกรรมที่เรายังนึกไม่ถึงด้วยจำนวนเห็ดราที่ยังไม่ถูกค้นพบอีกมหาศาลคลังยาจากธรรมชาตินี้จึงมีศักยภาพไร้ขีดจำกัด 2. การค้นพบยาปฏิชีวนะชนิดใหม่ในปี 1928 เกิดการค้นพบที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์มนุษยชาติเมื่อสปอร์ของเชื้อราชนิดหนึ่งลอยเข้ามาทางหน้าต่างห้องแลบของโรงพยาบาลในลอนดอนตกลงบนจานเพาะเชื้อของอเล็กซานเดอร์เฟลมิงซึ่งเขาก็สังเกตเห็นบริเวณที่ไม่มีแบคทีเรียเจริญเติบโตรอบๆเชื้อราเพนิซิลเลียมการค้นพบดังกล่าวนำไปสู่การพัฒนายาเพนิซิลลินยาปฏิชีวนะตัวแรกของโลกแต่วันนี้โลกกำลังเผชิญวิกฤตการดื้อยาปฏิชีวนะศาสตราจารย์เจอรี่ไรท์และทีมวิจัยจึงกลับไปค้นหาคำตอบจากเห็ดราอีกครั้งพวกเขาทดสอบสารสกัดจากจุลินทรีย์กว่า 10,000 ตัวอย่างและค้นพบสารประกอบพิเศษจากเชื้อราแอสเพอร์จิลลัสที่สามารถฟื้นฟูประสิทธิภาพของยาปฏิชีวนะทำให้สามารถต่อกรกับเชื้อแบคทีเรียดื้อยาได้อีกครั้งเมื่อนำโมเลกุลจากเชื้อราชนิดนี้มาใช้ร่วมกับยาปฏิชีวนะพบว่าแม้แต่เชื้อซูเปอร์บัคที่ดื้อยาที่สุดก็พ่ายแพ้มันนี่เป็นความหวังครั้งใหม่ในการต่อสู้กับวิกฤตการดื้อยาที่กำลังฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกเพราะการศึกษาล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร The Lancet คาดกันว่าในปี 2050 จะมีผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเชื้อดื้อยาประมาณ 1.91 ล้านคนต่อปีและผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องทางอ้อมกับเชื้อดื้อยาอีก 8.22 ล้านคนต่อปีการค้นพบนี้ยืนยันว่าอาณาจักรเห็ดรายังคงเป็นแหล่งความหวังสำคัญในการพัฒนายาใหม่ๆเพื่อช่วยชีวิตมนุษย์ 3. นวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่มเป็นเวลานานกว่าหมื่นปีที่มนุษย์ใช้เชื้อรายีสต์ชนิดเดียวในการทำขนมปังและเบียร์แต่วันนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังเปิดโลกใหม่ของการหมักแอนแมดเดนและร็อบดันตั้งคำถามว่าในโลกที่มีเชื้อรามากมายทำไมเราถึงจำกัดตัวเองอยู่กับยีสต์เพียงชนิดเดียวพวกเขาจึงออกเดินทางค้นหายีสต์สายพันธุ์ใหม่ที่อาจสร้างรสชาติและกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปจุดเริ่มต้นของการค้นหาอยู่ที่ตัวแตนซึ่งในขณะผสมเกสรดอกไม้มันได้เก็บยีสต์ที่อาศัยอยู่ในน้ำหวานดอกไม้ไว้บนตัวทีมวิจัยแยกยีสต์หลายสายพันธุ์จากตัวแตนแต่ละสายพันธุ์มีลักษณะที่แตกต่างกันทั้งสีกลิ่นและความสามารถในการผลิตแอลกอฮอล์
แม้ยีสต์ส่วนใหญ่จะไม่สามารถผลิตแอลกอฮอล์ได้หรือผลิตแล้วให้กลิ่นรสที่ไม่น่าพึงพอใจแต่ว่าพวกเขาก็ค้นพบยีสต์บางสายพันธุ์ที่สามารถผลิตเบียร์รสชาติใหม่ที่น่าสนใจได้นอกจากนี้การค้นพบยีสต์สายพันธุ์ใหม่ยังเปิดโอกาสในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารหมักประเภทอื่นๆเช่นเนยแข็งโยเกิร์ตหรือแม้แต่โปรตีนทางเลือกที่ผลิตจากการหมักซึ่งอาจเป็นทางออกสำหรับการผลิตอาหารที่ยั่งยืนในอนาคตความหลากหลายของยีสต์ในธรรมชาติยังมีอีกมากและอาจนำไปสู่การปฏิวัติวงการอาหารและเครื่องดื่มในอนาคตอันใกล้ 4. ศักยภาพในการกำจัดขยะและมลพิษเห็ดราเป็นนักย่อยสลายตามธรรมชาติที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดพวกมันทำหน้าที่เป็นระบบกำจัดขยะของโลกหากปราศจากเห็ดราซากพืชซากสัตว์จะทับถมจนโลกไม่สามารถรองรับชีวิตได้อีกต่อไปด้วยความสามารถในการผลิตเอนไซม์ที่ย่อยสลายสารอินทรีย์ได้หลากหลายเห็ดราจึงเป็นความหวังในการจัดการกับปัญหาขยะและมลพิษที่มนุษย์สร้างขึ้นร็อบดันและทีมวิจัยกำลังศึกษาเห็ดราที่อาศัยอยู่ในรังมดวินโนซึ่งเป็นมดที่อยู่ร่วมกับซากและของเสียในรังได้อย่างน่าประหลาดโดยไม่เกิดการติดเชื้อหรือโรคระบาดพวกเขาเชื่อว่าเห็ดราที่อาศัยอยู่ในรังมดเหล่านี้อาจจะมีความสามารถพิเศษในการย่อยสลายของเสียและกำจัดเชื้อโรคซึ่งอาจนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการขยะและของเสียจากมนุษย์ได้มีการศึกษาพบว่าเห็ดราหลายสายพันธุ์สามารถย่อยสลายพลาสติกได้โดยเฉพาะพวกเห็ดขาวซึ่งสามารถผลิตเอนไซม์ที่ย่อยสลายพอลิเมอร์ของพลาสติกได้เห็ดรายังสามารถกำจัดสารพิษในดินและน้ำได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าไมโครเมดิเอชันโดยสามารถย่อยสลายสารมลพิษอินทรีย์ต่างๆรวมถึงสารปิโตรเลียมและโลหะหนักเคยมีการศึกษาการใช้เห็ดราในการบำบัดน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมพบว่าสามารถกำจัดสารอินทรีย์และโลหะหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งเห็ดราบางสายพันธุ์สามารถทนต่อสภาวะที่มีโลหะหนักปนเปื้อนสูงได้และสามารถสะสมโลหะหนักไว้ในเซลล์ของมันได้การค้นพบเห็ดราสายพันธุ์ใหม่ๆจึงช่วยแก้ปัญหาขยะล้นโลกและอาจช่วยฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง 5. การประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมความสามารถอันน่าทึ่งของเห็ดราในการผลิตเอนไซม์และสารเคมีที่ซับซ้อนกำลังเปิดโอกาสใหม่ในภาคอุตสาหกรรมด้วยคุณสมบัติที่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วปรับตัวได้ดีและสร้างผลผลิตในปริมาณมากเห็ดราจึงเป็นโรงงานชีวภาพขนาดจิ๋วที่มีประสิทธิภาพสูงหลายบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพกำลังใช้เห็ดราในการผลิตเอนไซม์เพื่อช่วยลดการใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมได้เช่นสำหรับอุตสาหกรรมกระดาษเอนไซม์ไซลาเนสช่วยลดการใช้สารฟอกขาวที่เป็นอันตรายอุตสาหกรรมสิ่งทอเอนไซม์เซลลูเลสช่วยในกระบวนการขัดผิวผ้าและลดการใช้สารเคมีอุตสาหกรรมผงซักฟอกเอนไซม์โปรตีเอสช่วยย่อยสลายคราบโปรตีนลดการใช้สารฟอกที่รุนแรงอีกทั้งเอนไซม์เหล่านี้ยังสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติจึงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าการใช้สารเคมีสังเคราะห์เห็ดรายังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเชื้อเพลิงชีวภาพและพลังงานสะอาดด้วยความสามารถในการย่อยสลายเซลลูโลสและลิกนินในเศษวัสดุการเกษตรเช่นฟางข้าวชานอ้อยหรือสังข้าวโพดให้กลายเป็นน้ำตาลที่นำไปผลิตเอทานอลได้กระบวนการนี้อาจช่วยลดต้นทุนการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรในภาคการเกษตรการประยุกต์ใช้เห็ดราในอุตสาหกรรมจึงเป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่และยังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย